challenge มาให้เล่นด้วยค่ะก็คือติด hashtag crunchy challenge ค่ะแล้วก็สามารถติดตามพวกเราได้ทาง SNS official underscore challenge ได้ทุกช่องทางเลยค่ะถ้าเราไปโชว์ที่ไหนก็อย่าลืมทุกคนมาร้องแฟนชายของพวกเราเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย